เสียงสั่นและตรงนี้ไม่ใช่เสียง S sound แล้วกลายเป็นเสียงอะไรลูกที่นักเรียนบอกเสียง Z หรือตัว C sound เห็นไหมคะออกเสียงสั่นและสังเกตว่าถ้าเป็น Z ตัว Z หรือตัว Z เสียงมันจะทำไมลูกสั่นพร้อมกันสิ is โอเคเช่นคำนี้ riseรอ rise good ที่ทั้งประโยคที่เราออกทั้งประโยค Sean rides his bicycle to the park ได้เลยนะคะเห็นไม่ยากเลยไหมมาดูตัวอย่างที่3 we dance very well every day again we dance every day dance พวกเราเต้นรำทุกวันเลยนะทีนี้ she บ้างเปลี่ยนเป็น she เป็น singular แล้วจาก dance เติม s แล้วแต่ออกเสียงเป็น she dances every day she dances every day dances again dances เพราะฉะนั้นเป็นเสียง sis แล้วเห็นไหมเสียง sound นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาที่6ต้องเรียนในเรื่องของ sound เหล่านี้นะคะทีนี้ลองมาช่วยกันดูซิว่าเสียงเหล่านี้เป็นอย่างไรมาฝึกออกเสียงให้คุณครูฟังนะอันนี้คือ sound อันนี้คืออะไรลูก again ทำไมต้อง voice ถ้าแบบนี้ถ้ายาวแบบนี้ต้องเสียงสั่นสิลูกเอาใหม่ again walk good next good sleeps good ตอนนี้เสียงอะไรลูกเสียงสั่นนะคะ sound คำหนึ่งคำแรก rise good and next close good and next gives เสียงสั่นที่คอ gives โอเคทีนี้มา say sound คำแรกค่ะ good again dances and next blushesรอด้วย brushes good brushes good โอเค and clash แล้วตอนนี้ไม่ออกเสียงกับไม่เหมือนกันนะคะคำสุดท้ายนี่ clashes หมายถึงการจับนั่นเองนะคะ the policeman clashes the thieves นั่นเองเจ้าที่ตำรวจก็จับขโมยนั่นเองอ่านออกเสียงคำว่า s sound พร้อมกันก่อนs sound คำแรก walks and next is sleeps rise goes gives dances good blushes good clashes good เห็นไหมออกเสียงไม่ยากลูกคำหนึ่งถ้านักเรียนออกเสียงผิดไปความหมายผิดไปเลยนะคะนักเรียนความหมายผิดเลยนะเวลานักเรียนไปแข่งขันต่างๆ spelling bee ชาติต่างชาติคุณครูฝรั่งก็จะทำไมลูกเขาจะออกเสียงมาให้เขียนตามคำบอกคุณครูถ้าเขาออกเสียงคำว่า rise นักเรียนไปออกเสียง rise rise ความหมายผิดกันไหมลูกผิดเลยนะคะคำนี้แปลว่าขี่แต่คำนู้นแปลว่าขึ้นเช่น the sun rises นั่นเองนะออกเสียงผิดกันเลยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ activity 1 กิจกรรมที่ 1คนนั้นขยันนะดูเลยคนล่างหลังนะลูกคนด้านหลังมานั่งหน้าให้คุณครูดูเลยหน้าตรงนี้ค่ะ
นะคะอ่ะมาดูอันแรกเรามาฝึกออกเสียงคำแรกสิทั้งประโยคเลยว่าไงคะ Oh very good again one more time He brushes his teeth and dishes และเป็นเสียงอะไรลูกเสียงอะไรตอบพร้อมกันเลยวันนี้ไม่ต้องทำลูกตอบเสียงอะไรคะ says เสียง says นะมาดูคำที่สองบ้างอะไรคะ Tom againเสียงอะไรลูก S หรือเสียงนะคะ S sound นั่นเองแสดงได้แล้วมาดูคำที่หนึ่งครั้งหนึ่ง He brushes his teeth and dishes นะคะเขาบอกเขานี่แปรงฟันของเขาแล้วก็แต่งตัวต่อไป Tom drinks milk and eats some food ทอมก็ทานนมดื่มนมแล้วก็ทานอาหารนั่นเองเห็นไหมอันนี้ก็คือเสียง sound หรือ S sound นั่นเองมาดูข้อที่3 number 3 again คุณครูต้องฟังก่อนว่านักเรียนออกเสียงอย่างไร one more timeคำที่สอง studries ตัวนี้ออกเสียงอย่างไรคะพร้อมกันดังๆตัวนี้ครูไม่ได้ยินตัวท้ายเลยเสียงเป็นยังไงลูกเสียงสั่นหรือไม่สั่นลูกที่ต้องคอนี่เป็นไงลูกฮะเป็นเสียง S หรือเสียง C sound หรือ S sound C sound โอเคเพราะฉะนั้นออกเสียงว่าไงนะคะพร้อมกัน He studies again He studies in English class first เขาเรียนภาษาอังกฤษเป็นวิชาแรกเลยมาดูอีกคำหนึ่งลองซิพร้อมกันค่ะ usually PM 9 o'clock เราใช้คำว่า9 o'clock ก็ได้ PM หมายถึงตอนบ่ายนั่นเองก็คือกี่ทุ่มลูกตอนนี้ถ้า9 PM หมายถึงกี่ทุ่มลูก3 ทุ่มใช่ไหมคะนั่นเองหรือ21 นาฬิกานะพร้อมกัน He usually เดี๋ยวนั่นเลยบอกที่เป็นเสียงแรก sleeps at 9 PM sleeps เสียงอะไรลูกเสียง S sound ได้เลยนะคะเมื่อสักครู่นี้ studies ออกเสียง C sound อันนี้ออกเสียง S sound นั่นเอง sleeps นั่นเองมาดูอีกข้อหนึ่งพร้อมกันค่ะ after lunch lunch ออกเสียง after lunch หมายถึงอะไรลูกดูอะไรลูกหันไปดู2 ครั้งแล้วดูอะไร after lunch ดูอะไรคะยังสงสัยอยู่ดูอะไรดูว่าเวลาหมดหรือยังafter lunch พร้อมกัน after lunch หมายถึงอะไรลูกหลังจากอาหารกลางวันhe อะไรลูกออกเสียงไง plays เติม s ตัวนี้ออกเสียงไงลูกออกเสียง plays again plays โอเค he plays football with his friends แสดงว่า plays ตัวนี้ออกเสียงอะไรลูก C sound นั่นเองพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง after lunch he plays football with his friends พอจะออกเสียงแยกออกไหมลูกว่าเสียงนั้นออกอย่างไรมาดูนะนี่คือ C sound มาดูตรงนี้คุณครูจะดูคำที่มาจากคำ adjective และ the ending หมายถึงตัวท้าย
คำที่ลงท้ายคำที่จบสิ้นด้วย n e s s คือ nest พร้อมกัน nest คำที่ลงท้ายด้วย nest จากคำ adjective จากคำไหนลูกจากคำ adjective จะกลายเป็นคำลงท้ายด้วย nest นะคะ adjective เมื่อลงท้ายด้วย nest ตัวนี้จะกลายเป็นคำอะไรเลยลูก nouns เลยจากคำ adjective นะคะกลายเป็นคำ noun ได้โดยลงท้ายด้วย n e s s มาดูคำแรกอะไรลูกคำแรกพร้อมกัน Clyde นั่นจะบอกว่าmy mother is Clyde แม้คุณแม่ของฉันนี่ใจดีใช่ไหมลูกทีนี้ใจดีคำนี้เป็นคำ adjective คุณครูจะเปลี่ยนแปลงคำ adjective มาเป็นคำ noun โดยการเติม ness เป็น clyness ออกเสียง clyness เราเซตตัวแรกแล้ว clyness คำนี้เป็นทำหน้าที่เป็นอะไรแล้วเป็นคำอะไรแล้ว noun เป็น noun แล้วเข้าใจยังคำที่ลงท้ายด้วย ness เมื่อเติมท้ายด้วย ness คำนั้นจะกลายเป็นคำ noun ทันทีเช่นคำว่า clyde เป็นคำ adjective พอลองเติม ness ไปเปลี่ยนแปลงสารภาพเป็นคำ noun หรือ noun นั่นเองก็คือความเมตตาเข้าใจรู้ความเมตตานั่นเองเช่นกิ๊กนักเรียนยกตัวอย่างคุณครูบอกว่า my mom